สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วแต่พอมองดูเงินเก็บเหมือนจะไม่พอใช้ปัญหานี้กำลังเป็นเรื่องที่หลายคนโดยเฉพาะชาว Gen X เราเนี่ยกังวลกันมากเลยนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะว่าสถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไงแล้วพอจะมีทางออกทางรับมืออะไรได้บ้างครับคือต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ของคนรุ่น Gen X เนี่ยมันต่างจากรุ่นพ่อรุ่นแม่เราหรือ Baby Boomer พอสมควรเลยต่างกันยังไงคะรุ่นก่อนๆอาจจะไม่ต้องวางแผนเกษียณเข้มข้นเท่าเราไงครับปัจจัยมันต่างกันเยอะทั้งดอกเบี้ยเงินเฟ้อโครงสร้างครอบครัวอีกแต่เดี๋ยวนี้โลกการเงินมันซับซ้อนขึ้นเยอะครับผมจริงค่ะแต่ว่านะใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่อย่าเพิ่งท้อใจหรือว่าโทษตัวเองนะคะการที่อาจจะยังไม่ได้วางแผนเกษียณจริงจังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเพราะเมื่อก่อนความรู้การเงินหรือเรื่องวางแผนเกษียณมันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆเหมือนสมัยนี้เนาะใช่เลยครับหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นเลยนะไม่ใช่การรีบไปหาว่าจะลงทุนอะไรดีอะแต่คือขั้นแรกสุดเลยครับคือการสำรวจสิ่งที่มีสำรวจสิ่งที่มีครับต้องกล้าดูตัวเลขจริงๆของเราก่อนแม้บางทีมันอาจจะจุกๆในใจนิดนึงแต่ว่าจำเป็นมากครับผมจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนกันแน่แล้วการสำรวจที่ว่านี้เราต้องทำยังไงบ้างคะให้เห็นภาพชัดๆเลยแนะนำให้ลองจดใส่กระดาษดูครับจดออกมาเลยมันจะช่วยให้เราโฟกัสได้ดีขึ้นเริ่มจากลิสต์สินทรัพย์ทั้งหมดก่อนแบ่งง่ายๆเป็น3กลุ่มค่ะมีอะไรบ้างคะ 1คือสภาพคล่องครับพวกเงินสดเงินฝากกองทุนตลาดเงินที่แบบหยิบใช้ได้เร็วๆ2คือสินทรัพย์ลงทุนพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข RMF SSF หุ้นกองทุนรวมอสังหาให้เช่าหรือประกันบำนาญอะไรพวกนี้แล้วก็3สินทรัพย์ใช้สอยก็คือบ้านที่เราอยู่รถยนต์ของมีค่าต่างๆครับอ๋อสินทรัพย์ใช้สอยนี่ฟังดูมีมูลค่าก็จริงนะคะแต่จริงๆมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาที่เราอาจจะลืมคิดไปหรือเปล่าคะอย่างค่าซ่อมค่าดูแลรักษาถูกต้องเลยครับเป็นข้อสังเกตที่ดีมากสินทรัพย์ใช้สอยเนี่ยแม้จะมีมูลค่าแต่ก็มักจะมีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องไม่เหมือนสินทรัพย์ลงทุนที่เน้นสร้างผลตอบแทนทีนี้นอกจากสินทรัพย์แล้วก็ต้องลิสต์หนี้สินด้วยหนี้สินทั้งหมดเลยใช่ครับหนี้บ้านรถบัตรเครดิตจดมาให้หมดเลยแล้วก็พยายามวางแผนทยอยปิดก้อนใหญ่ๆก่อนเกษียณให้ได้เสร็จแล้วก็เอาสินทรัพย์รวมลบด้วยหนี้สินรวมอันนี้แหละครับคือความมั่งคั่งสุทธิของเราจริงๆมันจะบอกสถานะการเงินที่แท้จริงแล้วก็อย่าลืมปัจจัยอื่นด้วยนะครับสุขภาพสวัสดิการที่เรามีประกันสังคมบัตรทองหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ครอบครัวเพื่อนฝูงพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงเหมือนกันเข้าใจแล้วค่ะพอเราเห็นภาพรวมสินทรัพย์หนี้สินชัดเจนแล้วรู้แล้วว่าเรายืนอยู่ตรงไหนขั้นต่อไปก็คงเป็นการมองไปข้างหน้าสินะคะว่าหลังเกษียณเนี่ยเราอยากจะใช้เงินจริงๆเดือนละเท่าไหร่ใช่ครับนั่นคือขั้นตอนที่2นึกถึงสิ่งที่ต้องการหรือประเมินค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เราคาดว่าจะใช้จริงๆตอนเกษียณก็ลองคำนวณคร่าวๆจากค่าใช้จ่ายปัจจุบันก็ได้ครับเอาค่าใช้จ่ายรายวันคูณ30รายเดือนคูณ1รายปีก็หาร12แล้วบวกกันดูตัวอย่างสมมุติอาจจะออกมาเดือนละสัก 42,500 บาทอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนตัวเลขนี้แต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วครับขึ้นกับไลฟ์สไตล์เลยพอเรารู้แล้วว่าอยากใช้เดือนละเท่าไหร่สมมุติ 42,500 บาทคำถามสำคัญต่อมาคือแล้วจะหาเงินจากไหนล่ะให้มันพอใช้ทุกเดือนอันนี้คือขั้นตอนที่3ใช่ไหมคะการหาเครื่องมือหรือแหล่งรายได้ถูกต้องครับบางคนอาจจะคิดต่อไปอีกว่าถ้าเดือนละ 42,500 บาทแล้วอยู่ไปอีกสัก30 ปีหลังเกษียณโหต้องมีเงินก้อนตั้ง 15.3 ล้านบาทน่ะฟังแล้วแอบตกใจนิดหน่อยนะครับครับตัวเลขอาจจะดูน่าท้อแต่จริงๆเราต้องมองหาแหล่งรายได้หลายๆทางประกอบกันครับไม่ว่าจะเป็นบำนาญถ้ามีนะเงินชราภาพจากประกันสังคมซึ่งอาจจะประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนตั้นบำนาญส่วนตัวที่เคยทำไว้หรือการสร้างกระแสเงินสดจากสินทรัพย์หรือที่เรียกว่า passive income นั่นแหละครับ passive income นี่น่าสนใจมากเลยค่ะมีเครื่องมืออะไรบ้างคะพอจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะได้ครับ
ลองดูเทียบกันระหว่างพันธบัตรรัฐบาลกับหุ้นปันผลนะครับ สมมุติเรามีเงินลงทุนสัก 10 ล้านบาท ถ้าเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลรุ่นล่าสุดเลย ผลตอบแทนเฉลี่ยหลังหักภาษีแล้ว อาจจะสร้างเงินให้เราใช้ได้เดือนละ10,000 กว่าบาทถึง 20,000 กว่าบาท ประมาณนี้ ข้อดีคือเงินต้นน่าจะปลอดภัย ใช่ครับ ถ้าถือจนครบกำหนดนะ เงินต้นค่อนข้างปลอดภัย แต่ข้อเสียคือเงินมันก็จะถูกล็อกไปเลย 10 ปี แล้วถ้าเป็นหุ้นปันผลล่ะคะ อย่างที่มีคนพูดถึงบ่อยๆ เช่นหุ้น TCAP ถ้าเป็นหุ้นปันผลอย่าง TCAP ถ้าใช้เงิน 10 ล้านเท่ากันนะครับ จากข้อมูลในอดีตนะ ต้องย้ำว่าอดีต อัตราปันผลอาจจะสูงกว่าพันธบัตรพอสมควรเลย อาจจะสร้างกระแสเงินสดหลังหักภาษีได้แถวๆ 50,000 กว่าบาทต่อเดือน 50,000 กว่า ครับ แล้วบางทียังอาจจะได้เครดิตภาษีเงินปันผลคืนมาอีก ทำให้ยอดรับจริงๆ อาจจะสูงขึ้นไปอีก โห แถมยังมีโอกาสได้กำไรจากราคาหุ้นที่อาจจะขึ้นในระยะยาวด้วย ฟังดูผลตอบแทนดีกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ใกล้เกษียณมากๆแล้วเนี่ย การต้องมารับความเสี่ยงราคาหุ้นที่มันผันผวนขึ้นลงมันจะน่ากังวลไปไหมคะ เป็นประเด็นสำคัญมากครับ หุ้นปันผลเนี่ยแน่นอนว่าผลตอบแทนคาดหวังมันสูงกว่า ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงกว่า ทั้งเรื่องปันผลที่มันอาจจะไม่แน่นอนเท่าดอกเบี้ยพันธบัตร และที่สำคัญคือ ความผันผวนของราคาหุ้น ที่อาจจะทำให้เงินต้นเราลดลงได้ ตรงนี้ต้องพิจารณาดีๆเลย ใช่ครับ การจะเลือกลงทุนอะไรมันขึ้นอยู่กับความรู้ และการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนจริงๆ ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ ในหุ้นตัวนั้น หรือดูเทคนิคเป็น ก็อาจจะช่วยบริหารความเสี่ยงตรงนี้ได้ดีขึ้นครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกนะครับค่าเช่าอสังหา การทยอยขายกองทุน หรือแม้แต่ทำงานพาร์ทไทม์เล็กๆ น้อยๆ หลังเกษียณก็มี เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูแล้วแม้อายุจะมากขึ้น ใกล้เกษียณแล้วจริงๆ แต่ก็ยังไม่สายเกินไปนะคะ ที่จะเริ่มวางแผน เริ่มเรียนรู้ วันนี้คือวันที่เร็วที่สุดเสมอจริงๆ การสำรวจตัวเองตั้งเป้าหมาย แล้วก็ศึกษาหาความรู้เนี่ยสำคัญมากๆ ใช่ครับ ไม่มีคำว่าสายไปสำหรับการเริ่มต้นนะครับคำถามสำคัญที่อาจจะอยากให้ลองกลับไปคิดทบทวนกับตัวเองดูคือ มีอะไรที่เราพอจะลงมือทำได้ทันทีเลยในวันนี้ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นบ้าง แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็กๆนะครับอย่างการเริ่มจดบันทึกเนี่ยก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วครับ ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้กันใหม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ